กาแฟสดครับมาครับในที่นี้นะครับติดวัดเสาห้าครับวัดเสาห้าครับปักหมุดไปแล้ววัดเสาห้าห้วยบงครับวันนี้มีที่นอนใหม่แล้วครั้งนี้นอนกลางทุ่งกังหันลมยักษ์ครับวันนี้นอนนี่นะครับห้องนอนมีที่นอนเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับที่นอนกลางทุ่งกังหันลมยักษ์ลมเทวดาครับวันนี้นอนนี่นะครับ